ไมเราต้องยอมสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์ด้วยก็ไม่รู้จะรักอะไรนักหนาเช้ามาก็รักกลางวันมาก็รักค่ำมาก็รักไม่ดูหน้าไม่ดูสายพันธุ์เลยว่าเกิดมาเพื่อโหดเนี่ย